3 คลิปแล้วเนี่ยไปมา3 คลิปหน้าก็ยังเหมือนเดิมเลยเอ้ยแมวออกไปออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เจ้าแมวมากออกไปแมวบ้านอื่นยังมันซ่าดูดิเลือดเป็นสีดำเลยเลือดหมาเป็นสีดำเลยมีเลือดหมาไม่ร้องน่ารักบางทีเห็บมันก็อยู่ที่หน้าเองนะบางทีก็อยู่ตรงจมูกมีไหมอยากรู้ว่าเห็บจะมีอยู่ตรงจมูกไหมครับผมเป็นหมาผมยังไม่รู้เลยครับมาแล้วจ้าตอนนี้กำลังถ่ายสารคดีหมาเรื่องหมาไปหานมให้มันนมโรงเรียนนี่ไปได้ไอ้นี่มันหน่อยมีของชอบแล้วของชอบเลยของชอบเลยดูหมดเลยดูเอ้ยจะแกะให้มันตั้งนานเทอาหารให้มันเทเยอะตะเกียบเทเยอะเมื่อนมเรียบน้ำตาอยู่ตรงปากเลยกินป่ะน้องนะพาลูกไม่กินยายจะซื้อให้คุยของชอบของเลยวิวพอแล้วไงพอยังพอแล้วครับอะไรเนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้ครับไหนมองไม่เห็นเห็บเห็บหมาเห็บเยอะหมาโรงเรียนนี่เห็บเยอะจังเนาะต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะเนี่ยใช่แล้วหมาตัวนี้เนี่ยฉีดยาแต่เมื่อไรเนี่ยฉีดยาครั้งสุดท้ายกี่ปีที่แล้วคะ3 ปีค่ะ3 ปีแล้วยังที่ยังไม่ได้ฉีดยาเฮ้ยป่วยเฮ้ยให้มันหนูเห็นตัวดำเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตรงขาที่ไหนอ่ะเมื่อกี้หนูเห็นหรือว่าเลือดใช่ตรงเลือดเนี่ยดูในกล้องนี่สีดำเลยแค่นี้นะบ๊ายบายคนนี้คือคนดูแลหมาคนดูแลหมาคนดีเขาไม่รักต้นไม้เพราะว่าเอาเห็บหมาใส่ลงในกระถางต้นไม้แล้วก็มีอาหารวางอยู่ข้างๆด้วย